เ
1,000กับพี่ร้านเลยเขาว่า1,000กับพี่มาแล้วตุ้ม ตุ้มใคร การตุ้มกับพี่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าคนใครครับ ตุ้มใครนะ เมียเป็นได้เห็นวันบอกกันนะ ตัวอะไร ใหญ่400 ตัวเล็กอ่ะ เล็กไม่มีแล้วหมดแล้ว ใหญ่400เอาตัวใหญ่มาขายอย่างเดียวดิถูกเลย เอาก็ได้ ใส่ไม่เอา เอาครึ่งตัวเลยอ่ะครึ่งตัวขายป่ะ ไม่ไปตวงเลยได้คอคือไปถูก ก็แขกข้อหน่อยก็ได้นี่เอาครึ่งตัวจะเอาครึ่งคอเนี่ยเอาครึ่งตัวได้ป่ะแต่เอาคอ เอาคออย่างเดียวไม่เอาตัว เอาคอนี่มาเอาตัวได้ป่ะ เอาไว้สิจับเร็วแล้วคนอื่นนี่ยังไม่มีแรง ดึงก่อนมาแล้วมาแล้ว โยนด้วยเดี๋ยวหมุนเรือมันกิน ไปกองยาครึ่งตัวได้ป่ะฮะอะไรนะ มันดูยากบอกไม่ได้เลย มาทางไหนก็หลบเอาแล้วกันมาทางไหนก็หลบเอาเนี่ยเข้าไปตรงคนหัวมันจะมีที่จอดรถเนี่ยบันไดเข้ามาเก็บนะนี่เลย2 เดือนแล้ว มันไม่ขับวะพี่ลง เนี่ยอยู่ร่วงรถเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยบอกไม่มีที่เก็บ จะติดเครื่อง แค่มอเตอร์ไซค์นะ แต่นี่ตีเสียเดงจะติดเลย ดึงปึ๊บเดียวเอง ทำเล่นมันไม่ได้เอาจริงไงจริงทำเล่นดูแลอยู่นะน้ำเงินไม่ได้ไหม
ขออย่างเดียวอย่าเดี๋ยวไม่มาอยู่ตรงนู้นน่ะยืนไปหน่อยเดียวแล้วลำตัวอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใหญ่พัฒนาใหญ่ เนี่ยครับเนี่ยจริงๆใช่มาที่นะครับที่วันที่นะครับ นี่อยู่ตลาดบอกร้องรับด้วยอย่าทีบหน้าเลยอันนี้เนี่ย เราดู อันนี้ดูก่อน แข็งแล้ว แรงมาเลย ร้านเต้าหู้อ่ะ แดงเข้า เอาไปกับพวงหัวไอ้นี้ รู้จักไหม แล้วก็ตรงมาทางตะวัน แด ตก งเข้า ใช่ ไหน ป้ายสารนั่นแหละ จอดรถอ่ะ จอดรถป้ายสาร